ในวิดีโอนี้นะครับยังคงอยู่ในเรื่องของการหาค่าอำนาจจำแนกนะครับยังให้ความสำคัญกับเครื่องมือเรื่องของการจำแนกของกลุ่มนักเรียนของเรานะครับกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนกลุ่มปานกลางนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเครื่องมือที่ดีก็ต้องสามารถจำแนกตัวผู้เรียนของเราได้นะครับในวันนี้ในวิดีโอนี้นะครับเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการหาค่าอำนาจจำแนกโดยใช้สูตรสัดส่วนนะครับซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากวิธีแรกมากนักเพียงแต่ว่าวิธีการคำนวณอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่หลักการก็ยังคงเช่นทำลักษณะเดียวกันก็คือเราต้องเรียงลำดับคะแนนของนักเรียนหรือผู้เรียนของเราเนี่ยนะครับจากคะแนนสูงไปคะแนนต่ำคะแนนมากไปคะแนนน้อยเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็นำมาแทนค่าในสูตรสัดส่วนนะครับซึ่งสูตรสัดส่วนถ้าดูลึกๆดูอย่างวิเคราะห์จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากสูตรแรกนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีหลักในการคำนวณนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติกันในเรื่องของการคำนวณโดยใช้สูตรสัดส่วนนะครับแต่ก่อนอื่นทุกครั้งอย่าลืมนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราจะแบ่งเป็นกลุ่มสูงกลุ่มต่ำเนี่ยนะครับวิธีแรกกับวิธีสูตรสัดส่วนเนี่ยก็คือใช้1ใน3เพราะฉะนั้น1ใน3ของนักเรียนทั้งหมดถ้าเราจะเอากลุ่มสูงนะครับเท่าไหร่1ใน3นะครับกลุ่มต่ำ1ใน3นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใช้สูตรนี้ต้องใช้หลักการนี้เสมอนะครับต่อมาเวลาที่เราดูสูตรสัดส่วนนะครับก็จะใช้สัญลักษณ์อยู่3ตัวหลักๆด้วยกันก็คือ D ก็คือค่าอำนาจจำแนกอันนี้เราคุ้นเคยตั้งแต่วิดีโอชุดแรกๆนะครับวิดีโอนี้นะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสัดส่วนเพราะฉะนั้นตัว PS ตัวนี้นะครับคือสัดส่วนของกลุ่มเก่งนะครับ PL ก็คือสัดส่วนของกลุ่มอ่อนสัดส่วนหมายถึงยังไงก็คือตัวข้อสอบข้อนั้นนะครับนักเรียนที่ตอบถูกในกลุ่มเก่งเนี่ยนะครับตอบถูกกี่คนหารด้วยจำนวนของนักเรียนที่เป็นกลุ่มเก่งทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือสัดส่วนของกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนก็เช่นเดียวกันข้อนี้คนตอบถูกกี่คนหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดในกลุ่มนี้นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าแบบสัดส่วนของแต่ละกลุ่มนะครับลองมาคำนวณฝึกคำนวณกันดูครับผมก็สมมุติเหมือนเดิมนะครับเราเอาไป try out กับนักเรียนทั้งหมด30คนนะครับข้อที่เราใช้ก็มีอยู่10ข้อด้วยกันนะครับอย่างที่ขั้นตอนแรกที่เราบอกเสมอจากวิดีโอในการหาค่าอำนาจจำแนกด้วยวิธีแรกนะครับโดยการตรวจให้คะแนนเนี่ยก็คือต้องเรียงลำดับกลุ่มสูงกลุ่มต่ำก่อนคะแนนมากไปหาคะแนนน้อยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นใน Excel นี้ก็เหมือนกันนะครับเราลองรวมคะแนนของผู้เรียนของเราแต่ละคนครับต้องรวมก่อนนะครับได้ซัมใช้สูตรซัมเนาะอันนี้เริ่มง่ายและคล่องพวกเราจะคล่องแล้วในการใช้ Excel นะครับ A 31เราเริ่มที่ D นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น A ไม่ได้เลยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเอาคนที่นะครับมาบวกด้วยอันนั้นไม่ได้นะครับเราตอนเริ่มที่ B 31นะครับมาถึงK 31นะครับโอเคถูกต้องตรวจสอบทุกครั้งนะครับแสดงว่าคนแรกได้7คะแนนนะครับคนแรกได้7คะแนนผมขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยเพราะว่าฟอนต์นี้จะใหญ่เวลาเราคำนวณแล้วมันจะอาจจะแบบไปคาบเกี่ยวทำให้เรากดสูตรลำบากนะครับโอเคคนแรกได้7นะครับคนที่2เราก็ copy สูตรได้เลยครับ copy cell ได้เลยนะครับแล้วก็กดลากมาจนถึงคนที่30นะครับเรียบร้อยแล้วได้คนแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรียงลำดับใช่ไหมการเรียงลำดับไม่ง่ายแต่ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยนะครับถ้าจำสูตรไม่ได้เนี่ยยากแต่ว่าถ้าเราคุ้นเคยเราทำบ่อยแล้วเนาะเมื่อกี้ผมก็พยายามให้พวกเราได้ฝึกการเรียงลำดับข้อมูลนะครับโดยใช้สูตรตัวนี้นะครับ sort and filter เนี่ยนะครับกดลงไปเลยครับผมเราจะเรียงจากมากไปน้อยนะครับแล้วก็เรียงทั้งหมดข้อมูลก็จะขึ้นมาให้นะครับว่าจะเอาทั้งหมดใช่ไหมเอาทั้งหมดครับกดซอสได้เลยนะครับเขาเรียงให้แล้วครับผมคนที่ได้คะแนนมากที่สุดคือ9คะแนนเนี่ยหมายเลข8หมายเลข30นะครับคนที่30โอเคเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือเราได้แล้วจากมากไปน้อยนะครับเหมือนเดิมครับ1ใน3ของคนทั้งหมดของเรามี30คนเพราะฉะนั้น1ใน3ก็คือ10นะครับงั้นเราแบ่งไปเลยครับกลุ่มสูง10คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับอันนี้10คนไฮไลท์ไว้ไฮไลท์สีอ่อนๆเลยนะครับจะได้มองเห็น
นับจากข้างล่างขึ้นมาครับก็จะได้กลุ่มต่ำ10 คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับโอเค10 คนนี้นะครับไฮไลท์ไว้สีเบาๆหน่อยสีเหลืองก็ได้ครับโอเคได้แล้วกลุ่มสูง10 คนกลุ่มต่ำ10 คนนะครับกลุ่มที่เราไม่ได้ใช้จริงๆคงไว้ก็ได้นะครับแต่ผมขอไฮไว้หน่อยเลือกทั้งหมดแล้วก็กดไฮนะครับไฮไว้ขั้นตอนต่อมาเรามาคำนวณกันนะครับหาคนที่ตอบถูกในกลุ่มสูงก็คือซัมคล้ายกับสูตรแรกเลยครับใช้กดซัมนะครับเราจะใช้ที่ค่าจาก b 31จนถึง b 40นะครับ b 31ถึง b 40กลุ่มสูง b 31นะครับซัมนะกดไปที่ซัมครับผม b 31ถึง b 40เท่านั้นเองนะครับ b 40กด40ครับผมได้ค่าเท่าไหร่เอ่ย5แสดงว่าข้อนี้คนตอบถูก5 คนนะครับโอเคผมขอเปลี่ยนฟอนต์นิดหน่อยนะครับฟอนต์จะเป็นปัญหาในการคำนวณนะครับฝึกทำบ่อยๆจะรู้ว่าถ้าฟอนต์ตัวใหญ่มากเนี่ยจะส่งผลต่อการคำนวณมากเหมือนกันนะครับโอเคเป็น16นะ16โอเคครับผมนี่คือข้อแรกนะครับเราได้แล้วว่าข้อแรกคนตอบถูกในกลุ่มสูง5 คนนะครับข้ออื่นๆบ้างนะครับใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับได้เรียบร้อยแล้วตอบถูกกี่คนคนทั้งหมดในกลุ่มสูงอย่างที่เราบอกครับ1 ใน 3ของ30ก็คือ10เพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงกลุ่มนี้นะครับก็คือ10นะครับเดี๋ยวผมหมดอันนี้มาเป็น10นะครับเป็น10ลากยาวเลยเพราะว่าคือ10 คนนะครับเรียบร้อยครับแสดงว่า pH ก็คือ5/10ก็คือการหารใช่ไหมครับกดเครื่องหมายเท่ากับครับ5นะครับหารด้วย10ก็คือ slash นะครับแล้วก็เลือกที่คนทั้งหมดในกลุ่มนี้ก็คือ10 คนนะครับโอเคได้ 0.5 นะครับลากมาเลยนะครับpH ของแต่ละกลุ่มเรียบร้อยนะครับได้เรียบร้อยแล้วคนที่ตอบถูกในกลุ่มต่ำบ้างครับกลุ่มต่ำเราเริ่มที่51จนถึง60นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสูตรเท่ากับโอเค51ก็คือ b ผมใช้ซัมเลยนะจริงๆเรากดฟังก์ชันดีกว่านะครับจะได้สะดวกนะครับซัมฟังก์ชันนะครับ b 51นะครับ b 51จนถึง b 60นะครับเราจะใช้ b 60โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วเราอยากรู้ของกลุ่มอื่นข้ออื่นนะครับเราก็ใช้วิธีการลากยาวเลยครับได้หมดแล้วครับ0 4 5 3 3ข้อเลยนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มต่ำกี่คนก็คือ10 คนนะครับ10 คนคล้ายคลึงกันเลยนะครับเรียบร้อยนะครับสัดส่วนก็คือเอาตัวบนหารตัวล่างเราก็จะได้ค่า PL หรือตัวสัดส่วนของกลุ่มต่ำนะครับหรือกลุ่มอ่อนของเรานะครับวิธีการก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับเพื่อพิมพ์สูตรแล้วก็เราตัวในหารตัวไหนก็คลิกเลยครับอันนี้เป็นตัวตั้งหารก็คือ slash นะครับแล้วก็หารจำนวนคนทั้งหมดในกลุ่มต่ำได้เท่าไหร่เอ่ยอันนี้ก็0หาร10ได้0ถูกต้องนะครับ2หาร10ก็ได้ 0.2 นะครับเรียบร้อยแสดงว่าตอนนี้เราได้ค่า pH กับ PL แล้วนะครับคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับโดยการใช้ pH ลบ PL เพราะฉะนั้นก็พิมพ์เลยครับสูตรขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ pH เท่ากับเท่าไหร่ตัวนี้ลบกับ PL เท่าไหร่นะครับกดเครื่องหมายลบเลยนะครับได้คำตอบแล้วครับ 0.5 นะครับเรียบร้อยครับทุกข้อได้คำตอบแล้วเห็นไหมครับว่าการหาค่าอำนาจจำแนกนะครับไม่ยากเลยเมื่อได้คำตอบแล้วเราก็เทียบกับเกณฑ์ครับว่าข้อไหนใช้ได้อย่าง 0.5 แสดงว่านี่อำนาจจำแนกดีข้อ 10 0.8 อันนี้ดีมากนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของการหาค่าอำนาจจำแนกโดยใช้สูตรสัดส่วนนะครับ